แกะกล่องพัสดุกันนะคะ วันนี้มาแบบสดๆร้อนๆเลยมีทั้งหมด2 ถุงกับอีก1 กล่องนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะคะว่าข้างในมีอะไรกันนะคะมาเริ่มกล่องแรกค่ะอันนี้เดี๋ยวมาดูข้างในว่ามันเป็นอะไรนะคะของทั้ง3ชิ้นนี้อูสั่งมาจากใน Shopee หมดเลยนะคะช่วงนี้ช็อปบ่อยใน Shopee เป็นสิงอยู่แต่ใน Shopee ค่ะดูกันข้างในอุ๊ยหอมมาดีจังข้างในจะเป็นอะไรนะเปิดตรงไหนปึ๊บอ๋อจะได้เปิดตรงนี้อ๋อมันคือถ้วยเซรามิกนะคะเป็นลายน้องหมีตรงขอบแล้วก็มีเป็นเด็กผู้หญิงด้วยนะคะเป็นสีม่วงนะคะน่ารักมากเลยก็คือเดี๋ยวอูจะซื้อมาใส่เป็นแบบเป็นอาหารเช้าเป็นซีเรียลเป็นโยเกิร์ตอะไรอย่างนี้ใส่ได้กินหมดได้เลยนะคะน่ารักมากอันนี้อูซื้อมาจากในช้อปปี้นะคะแล้วราคาน่าจะ88 บาทนะคะไม่แพงน่ารักด้วยดูแข็งแรงด้วยดูดิอันใหญ่อยู่นะไม่ใช่อันเล็กๆนะน่ารักมากสีก็สวยสีม่วงน่ารักไหมคะน้องหมีโอเคชิ้นแรกผ่านไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่2กันนะคะว่าข้างในเป็นอะไรเปิดออกมาแล้วอ๋อจำได้แล้วมันคือกล่องข้าวเป็นแบบปิ่นโตอะค่ะนี่ค่ะมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบปิ่นโตเป็นกล่องข้าวเป็นข้าวเอาไว้ห่อข้าวนะคะน่ารักดีเดี๋ยวแกะข้างในดูค่ะมาดูกันว่ามันมีทั้งหมดกี่ชั้นนี่ก็จะเป็นฝาหิ้วแบบนี้นะนี่เป็นฝาหิ้วแบบนี้น่ารักไหมนี่ข้างบนก็จะเป็นลายการ์ตูนแบบนี้นะคะน่ารักเป็นสีชมพูพาสเทลมีทั้งหมดกี่ชั้นมาดูกันนี่ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นชั้นโล่งๆไว้ใส่ข้าวนะคะมีช้อนให้ด้วยแล้วก็มีอีก2ชั้นนะคะเป็นชั้นนี้ไว้ใส่กับข้าวนะแล้วอันนี้ชั้นอีกนี้อันเล็กๆเอาไว้ใส่แบบผลไม้ก็ได้เนาะชิ้นเล็กๆน่ารักดีน่ารักมากเลยอ่ะชอบสีก็สวยทำไมไม่ลงวะโอเคลงล็อกแล้วน่ารักมากเลยอ่ะดูดิสีชมพูน่ารักมากเลยอันนี้ก็ซื้อใน Shopee เหมือนกันราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆลองไปหาดูได้นะคะต่อไปถุงสุดท้ายแล้วค่ะถุงที่3นะคะเดี๋ยวมาดูกันข้างในว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นเสื้อผ้านะถ้าจำไม่ผิดที่สั่งมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นอะไร
เป็นเสื้อกับกางเกงนะคะ เป็นเสื้อกับกางเกง เป็นเสื้อแบบเป็นเหมือนผ้ามัดย้อมอะค่ะสีพาสเทลเป็นลายปลาโลมาอย่างนี้นะคะ อันนี้ซื้อมา2 สี มีสีฟ้ากับสีชมพูนะน่ารักนะแกะดูข้างในให้นะว่ามันเนื้อผ้ามันโอเคหรือเปล่าเนื้อผ้านุ่มดีนะคะเพื่อนๆไม่หนามากน่าจะใส่สบายอ่ะตัวเนี้ยสีสวยน่ารักสีชมพูด้วยน่ารักจังเลยอ่ะดูดิแต่มันก็คือจะทรงใหญ่ๆแต่เป็นแบบโอเวอร์ไซส์หน่อยนะคะสีชมพูเดี๋ยวแกะดูสีฟ้าดูสีฟ้าสีฟ้าก็น่ารักใช่แล้วสวยไหมสีฟ้าก็สวยดูดิน่ารักมากเลยอ่ะใส่หน้าร้อนไม่น่าจะร้อนนะเพราะผ้ามันไม่ได้หนามากอ่ะใส่น่าจะสบายชิวๆนะคะใส่ไปเที่ยวแล้วเรามาดูอีก2 ชิ้นนะคะเป็นกางเกงนะอันนี้เป็นกางเกงเป็นผ้ามัดย้อมเหมือนกันกะว่าจะเอามาใส่คู่กันนั่นแหละ อันนี้สีชมพูก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะนี่ให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆโอเคอยู่นะไม่บางนะใช้ได้อยู่มีถุงกระเป๋าข้างเดี๋ยวจะขึ้นรูปนางแบบไว้ให้นะว่าตอนใส่แล้วมันเป็นอย่างไงนะคะตัวสุดท้ายเป็นลายแบบนี้เลยเห็นไหมคะเป็นลายจุดผ้าเขาก็โอเคอยู่โอเคอยู่นะผ้าราคาไม่แพงด้วยตัวละ70 บาท74 บาทเองมั้งเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านแล้วก็ขึ้นราคาไว้ให้ดูนะเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละสวยดีอะใส่สบายสงกรานต์ดูได้ใส่กางเกงกับเสื้อสวยๆแล้วก็มีประมาณเท่านี้นะคะมีแค่3 ชิ้นนะคะก็คือไม่ได้เยอะนะคะรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดว่ามีสั่งออนไลน์มาอีกเดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูใหม่อีกนะคะก็สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปแนวนี้แนวแกะกล่องก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะถ้าเกิดมีอีกเดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้อุ๊ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ